จริงๆ technically ผมก็เลี้ยงแมวอยู่ตัวนึงนะแมวที่คุณก็รู้ว่าใครนะฮะครับก็เลี้ยงยากมากตัวนี้เลี้ยงยากมากครับ